ดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตำนานของปีศาจจิ้งจอก9 หางกันค่ะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างใช่ไหมล่ะคะซึ่งเรื่องราวของตำนานปีศาจจิ้งจอก9 หางของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีทั้งมีความคล้ายคลึงกันแล้วก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่ของประเทศนั้นๆเลยและเราเนี่ยก็ยังเห็นพวกปีศาจสุนัขจิ้งจอก9 หางเนี่ยมาจากทางเกมซีรีส์นวนิยายแล้วก็พวกตัวการ์ตูนต่างๆของทางประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมากันบ่อยมากๆเลยทุกคนเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าตำนานของแต่ละพื้นที่เขาบอกไว้ว่ายังไงบ้างก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้แล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะจิ้งจอก9 หางก็คือปีศาจชนิดหนึ่งที่เป็นปีศาจสุนัขจิ้งจอกลักษณะจะมี9 หางบางก็ว่าปีศาจนี้สามารถมี10 หางได้ด้วยแต่พลังและความแกร่งกล้าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งจิ้งจอก10 หางเนี่ยจะหาได้ยากมากในเผ่าพันธุ์นี้ตามความเชื่อนั้นปีศาจจิ้งจอก9 หางเกิดจากสุนัขจิ้งจอกที่อยากเป็นมนุษย์จึงบำเพ็ญเพียรเพื่อให้มีวิชาอาคมและเมื่อบำเพ็ญเพียรครบ100 ปีจะมีหางเพิ่มขึ้นมาอีก1 หางและเมื่อบำเพ็ญเพียรจนมีครบ9 หางจะมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้าเป็นอย่างมากและจะแสดงออกถึงการมีพลังอำนาจอันมหาศาลและความฉลาดหลักแหลมและสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ด้วยแถมยังมีความสามารถในการแปลงกายเป็นหญิงงามที่งามมากกว่ามนุษย์ทั่วๆไปเพื่อใช้ในการล่อลวงเหล่าชายหนุ่มให้มาตกหลุมรักบางก็ว่าเจ้าปีศาจตนนี้ใช้เวทมนต์คาถาในการสะกดจิตผู้คนแล้วสั่งให้ทำตามในสิ่งที่ตนต้องการจนนำมาซึ่งหายนะนั่นเองตำนานปีศาจจิ้งจอก9 หางเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อๆกันมาของฝั่งประเทศแถบเอเชียตะวันออกมาหลายพันปีมากๆแล้วแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าตำนานนี้เนี่ยก็มีอยู่ในประเทศอินเดียด้วยซึ่งตำนานในประเทศอินเดียเนี่ยเขาบอกไว้ว่าในสมัยอินเดียโบราณยุคสมัยที่อินเดียนั้นรุ่งเรืององค์ชายแห่งราชวงศ์ที่ปกครองอินเดียอยู่ในขณะนั้นได้เดินทางออกไปเที่ยวเล่นในป่าเมื่อนางปีศาจจิ้งจอก9 หางเห็นดังนั้นจึงได้แปลงกายเป็นสาวงามทำท่าทีเก็บของป่าจนองค์ชายมาเห็นเข้าก็ตกหลุมรักในทันทีองค์ชายจึงได้นำทรัพย์สินอันมีค่ามาสู่ขอนางเพื่อให้เป็นนางสนมเคียงกายนางจิ้งจอก9 หางที่แปลงกายเป็นคนอยู่นั้นก็ตอบรับคำขอและเดินทางเข้าสู่วังหลวงในทันทีแต่แล้วเมื่อปีศาจจิ้งจอกได้เข้าสู่วังหลวงในฐานะนางสนมจากที่องค์ชายเคยเป็นคนเอาการเอางานแทนพระบิดาก็กลายเป็นคนที่มักมากในกามเอาแต่ลุ่มหลงในความใคร่อยู่แต่ในห้องกับนางสนมจิ้งจอกนั้นทั้งวันทั้งคืนไม่ไปว่าราชการแม้กระทั่งละเลยคู่มั่นของตัวเองที่กำลังจะได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสในอีกไม่นานเมื่อทหารใกล้ชิดทนนิสัยที่เปลี่ยนไปขององค์ชายนี้ไม่ได้จึงตัดสินใจที่จะขอเข้าเฝ้าเพื่อพูดคุยและเตือนสติแต่เมื่อเหล่าทหารใกล้ชิดเห็นสภาพร่างกายขององค์ชายนั้นแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะองค์ชายที่เห็นตรงหน้านั้นเหมือนกับไม่ใช่องค์ชายผู้สง่างามที่รู้จักเลยเพราะว่าองค์ชายในตอนนี้มีร่างกายที่ผอมแห้งลงมากใบหน้าคล้ำและดูแก่กว่าวัยไปมากสุดโทรมราวกับถูกมนต์บางอย่างครอบงำอยู่ทหาร2 คนนี้จึงรีบนำความไปบอกกับกษัตริย์ซึ่งก็คือบิดาขององค์ชายในทันทีด้วยเหตุผิดปกตินี้ทำให้พระราชาผู้เป็นพระบิดาสั่งให้โหนหลวงทำนายดวงชะตาขององค์ชายโหนหลวงจึงได้ทำนายดวงชะตาและพบว่าองค์ชายนั้นถูกปีศาจจิ้งจอกครอบงำอยู่ซึ่งก็คือนางสนมที่คลุกคลีอยู่กับองค์ชายทั้งวันทั้งคืนนั่นเองพระราชาจึงพยายามหาคนมาทำการปราบปีศาจสุนัขจิ้งจอกตนนี้แต่ปีศาจจิ้งจอกไหวตัวทันมันจึงเป่าหูด้วยมนต์คาถาให้องค์ชายสังหารพระราชาเสียองค์ชายที่ไม่อาจจะควบคุมสามัญสำนึกใดๆได้ก็ได้ทำตามสิ่งที่นางจิ้งจอกนั้นยุยงในคืนหนึ่งองค์ชายได้ลอบเข้าไปสังหารพระบิดาถึงในห้องนอนแต่ฝ่ายพระราชารู้ตัวทันจึงรีบนำกำลังพลมาคุมตัวลูกชายไว้ก่อนและสั่งให้เหล่านักบวชผู้แข็งกล้าในวิชาอาคมเข้าจัดการปีศาจจิ้งจอกด้วยมนต์คาถา
และนำสุนัขบ้านจำนวนหนึ่งเข้ามาจัดการซึ่งสุนัขบ้านถือว่าเป็นสัตว์คู่ปรปักษ์ต่อปีศาจจิ้งจอกเลยในขณะที่มนต์คาถาของปีศาจจิ้งจอกเสื่อมถอยลงมันจึงคิดจะหลบหนีโดยการเผยร่างที่แท้จริงให้ได้เห็นร่างของจิ้งจอกขนสีทองขนาดใหญ่มหึมาที่มีหางทั้ง9ชูชันอยู่เหนือท้องฟ้าซึ่งเป็นร่างที่แท้จริงของปีศาจตนนี้ก่อนที่มันจะเหาะหายไปและไม่มีใครได้เห็นมันอีกเลยสุดท้ายองค์ชายก็ถูกแก้มนต์สะกดกลับมาเป็นคนที่สง่าเหมือนเคยและราชวงศ์อินเดียโบราณก็รอดพ้นจากมนต์ร้ายของปีศาจตนนี้ต่อมาเป็นตำนานของทางฝั่งประเทศจีนบ้างนะคะคนจีนเนี่ยมักเชื่อกันว่าเจ้าปีศาจจิ้งจอกเนี่ยมักจะมีพลังวิเศษแล้วก็มีชีวิตที่เป็นอมตะแล้วก็สามารถแปลงกายได้ด้วยและถ้าหากเจ้าปีศาจตนนี้บำเพ็ญตบะมานานหลายพันปีจนอาคมหรือวิชาที่ตัวเองมีเนี่ยแกร่งกล้ามันจะสามารถกลายเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างงดงามราวกับเทพธิดาได้เลยทางตำนานของปีศาจจิ้งจอก9หางของจีนเนี่ยถูกเล่าไว้ในพงศาวดารของจีนที่ชื่อว่าห้องศิลป์หรือห้องศิลป์ที่ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าอินโจวหรือโจ้หวางองค์ชายแห่งราชวงศ์ซางผู้ที่มีนิสัยเจ้าชู้มากๆและชอบมองหาหญิงงามและจับมาทำเป็นสนมของตนอยู่บ่อยๆวันหนึ่งทางราชวงศ์ต้องไปสักการะบูชารูปปั้นเจ้าแม่หนี่ว่านางฟ้าแห่งสวงสวรรค์เพื่อขอให้บ้านเมืองมีความอุดมสมบูรณ์และให้บ้านเมืองสงบสุขแต่ด้วยความที่นิสัยของพระเจ้าอินโจวที่มักจะถูกใจสาวงามอยู่เสมอก็ได้มองรูปปั้นของเจ้าแม่หนี่ว่าก็เกิดการตกหลุมรักในความสวยนั้นจึงพูดจาล่วงเกินลามกไปอย่างที่ใจคิดว่าถ้าได้หญิงงามอย่างเจ้าแม่หนี่ว่ามาเป็นชายาก็คงจะดีไม่น้อยและจะต้องหาสาวงามที่หน้าตาสวยหรือคล้ายคลึงกับเจ้าแม่หนี่ว่ามาเป็นสนมคู่กายให้ได้เจ้าแม่หนี่ว่าเกิดการไม่พอใจอย่างมากที่ถูกมนุษย์ผู้นี้พูดจาล่วงเกินตนจึงอยากจะสั่งสอนพระเจ้าอินโจวด้วยการส่งปีศาจจิ้งจอก9หางไก่ฟ้า9หัวและปีศาจพินหยกลงมาจัดการให้รู้ว่าไม่ควรมาล่วงเกินตนแบบนี้หลายวันผ่านไปพระเจ้าอินโจวพบกับตาจีหญิงสาวที่หน้าตางดงามราวกับเทพธิดาจากแดนสวรรค์ซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองหลวงพระเจ้าอินโจวถูกใจนางมากจึงอยากแต่งนางมาเป็นสนมเอกพระเจ้าอินโจวไปทำการสู่ขอและเตรียมจัดพิธีแต่งงานขึ้นในวังหลวงแต่ก่อนจะถึงวันแต่งงานนั้นก็เป็นโชคร้ายของตาจีที่ถูกปีศาจจิ้งจอกสังหารและสวมรอยมาเป็นนางแทนปีศาจจิ้งจอกในรูปร่างของตาจีได้เข้าพิธีแต่งงานเข้าสู่วังหลวงและรับตำแหน่งสนมเอกคู่กายปีศาจจิ้งจอกในร่างของตาจีปรนนิบัติในทางกามอารมณ์เอาอกเอาใจจนทำให้พระเจ้าอินโจวเนี่ยไม่เป็นอันว่าราชการคอยประจบและเป่าหูต่างๆนานาสั่งให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ในวังหลวงทุกวันเข้าควบคุมการเมืองสั่งให้สร้างหอคอยให้ตนเองที่มีชื่อว่าหอคอยสอยดาวโดยเอาเงินจากการขุดรีดภาษีประชาชนจนเกิดความอดอยากไปทั่วแผ่นดินทั้งยังเกณฑ์ประชาชนมาเป็นคนงานในการสร้างหอคอยสอยดาวนี้ด้วยจนประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมากและหากมีขุนนางคนใดคัดค้านก็ถูกตาจีเป่าหูว่าเป็นพวกกบฏทรยศให้พระเจ้าอินโจวประหารทุกรายเมื่อเรื่องนี้ร้อนไปถึงแดนสวรรค์ก็ได้มีบัญชาจากสวงสวรรค์ให้เจียงจือหยาเซียนผู้ฝึกวิชาบำเพ็ญตนที่เขาขุนหลุนให้ลงไปปราบเจ้าปีศาจร้ายตนนี้แล้วช่วยแผ่นดินราชวงศ์ซางแต่ว่าการปราบตาจีกลายเป็นการนำมาซึ่งการต่อสู้และความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับมนุษย์และเทพบนสวงสวรรค์ครั้งใหญ่ที่สุดซึ่งทางฝ่ายของพระเจ้าอินโจวนั้นก็มีตาจีไก่ฟ้า9หัวและปีศาจพินหยกคอยชักนำควบคุมและมีพวกเหล่าขุนนางที่ฝักใฝ่ในลาภยศมากกว่าความทุกข์ยากของแผ่นดินเข้าร่วมด้วยส่วนทางฝั่งของเซียนเจียงจือหยาที่มีนาจาเป็นศิษย์เอกรวมถึงอดีตขุนนางจีซางอดีตเจ้าเมืองที่เป็นขุนนางราชวงศ์ซางแต่ถูกตาจีเล่นเกมการเมืองจนต้องสูญเสียตำแหน่งไปจึงเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้กับเจียงจือหยารวบรวมพวกพ้องทั้งนักพรตจอมยุทธและเหล่าขุนนางที่หลบหนีจากราชสำนักนำทัพบุกโจมตีนครเฉาเกอและโค่นล้มจักรพรรดิโจ้จนสามารถกำจัดปีศาจจิ้งจอก9หางได้แล้วก็นำตัวปีศาจทุกตัวเนี่ยไปลงโทษซึ่งเจ้าแม่นีว่าก็ไม่ได้ขัดขวางการจับกุมปีศาจแต่อย่างใด
เนื่องจากปีศาจทั้ง3ตนทำเกินหน้าที่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปมากมายอย่างไรก็ตามมีเพียงปีศาจพินและปีศาจไก่เท่านั้นที่ถูกลงโทษจนถึงแก่ความตายส่วนจิ้งจอก9หางนั้นสามารถหลบหนีออกไปจากประเทศจีนได้ส่วนพระเจ้าอินโจวได้สูญเสียอำนาจลงรวมถึงรู้สึกสำนึกผิดต่อการกระทำที่ผ่านมาของตนเองจึงตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยการเผาตัวเองที่หอคอยสอยดาวทำให้ราชวงศ์ซางได้ถึงคราวสิ้นสุดลงก่อนที่จะมีการสถาปนาราชวงศ์โจวหรือราชวงศ์จิวในรัชสมัยถัดมาและพระเจ้าอินโจวนั้นก็ได้กลายเป็นทรราชที่ถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ของจีนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่ฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะซึ่งตำนานมันก็จะค่อนข้างเชื่อมโยงกันกับทางฝั่งประเทศจีนค่ะว่ากันว่าปีศาจจิ้งจอกตัวนี้คือตัวเดียวกับตำนานของประเทศจีนที่หลบหนีเข้ามาในดินแดนของประเทศญี่ปุ่นในตำนานเล่าว่าช่วงสมัยเฮอันในรัชสมัยของจักรพรรดิโทบะปีศาจจิ้งจอก9หางได้แปลงกายเป็นหญิงสาวผู้งดงามโดยใช้ชื่อว่าทามาโมะโนมาเอะซึ่งก็แน่นอนว่าความงามของนางจิ้งจอกตนนี้ก็ได้ไปต้องตาของจักรพรรดิโทบะจนได้พานางเข้ามายังวังหลวงและแต่งตั้งให้เป็นสนมเอกเคียงกายว่ากันว่าปีศาจจิ้งจอกในชื่อทามาโมะโนะมาเอะตนนี้เนี่ยงดงามราวกับไม่ใช่มนุษย์มีกลิ่นหอมหวานราวกับกลีบดอกซากุระลอยรอบตัวซึ่งเป็นมนต์คาถาอันทำให้จักรพรรดิโทบะลุ่มหลงจนไม่เป็นอันว่าราชการแผ่นดินทั้งยังทำให้ร่างกายของจักรพรรดิโทบะเนี่ยทรุดโทรมลงเรื่อยๆราวกับถูกสูบวิญญาณไปด้วยความผิดปกตินี้ทำให้เหล่านักขมังเวทจากหอองค์เมียวจิต้องเข้ามาหาสาเหตุและพบว่ามีความชั่วร้ายของปีศาจสิงสู่อยู่ในวังหลวงซึ่งมาจากนางสนมทามาโมะโนะมาเอะในขณะที่ทำการจับกุมทามาโมะโนะมาเอะได้กลายร่างที่แท้จริงเป็นปีศาจจิ้งจอก9หางขนาดใหญ่เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของเหล่าทหารหลวงและนักขมังเวทจากหอองค์เมียวจิก็ได้ไล่ล่ามาถึงที่ราบสูงนาสุจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นด้วยความที่ปีศาจจิ้งจอก9หางนั้นพลังวิญญาณก็เริ่มอ่อนแอลงจึงไม่สามารถสู้นักขมังเวทจากหอองค์เมียวจิได้จนสุดท้ายมันก็ถูกสยบลงในที่สุดร่างของปีศาจจิ้งจอก9หางก็กลายเป็นก้อนหินที่ชื่อเซตโซเซกิซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าศิลาสังหารซึ่งก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเลยนะคะมาที่ตำนานของประเทศเกาหลีกันบ้างดีกว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตำนานทั้ง3ตำนานข้างต้นที่เรากล่าวมานะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับความรักทำให้คนเกาหลีส่วนใหญ่นะคะมีความเชื่อว่าจิ้งจอก9หางเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความรักโดยในตำนานปรัมปราของทางเกาหลีได้กล่าวถึงปีศาจจิ้งจอกตนหนึ่งที่มีนามว่ากูมีโฮปีศาจจิ้งจอกที่มีหางทั้ง9อายุราวๆ 1,000 ปีและสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้กูมีโฮมีความปรารถนาในการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงแต่ว่ามีเงื่อนไขในการเป็นมนุษย์คือต้องกินหัวใจหรือตับของมนุษย์ที่มีความรักให้กับตนให้ครบทั้ง100คนดังนั้นกูมิโฮจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวที่งดงามเพื่อหลอกล่อเหยื่อที่เป็นผู้ชายให้มาตกหลุมรักและสังหารเหยื่อเพื่อกินหัวใจนางทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคนที่100ซึ่งก็คือคนสุดท้ายที่ถ้านางทำให้เขาตกหลุมรักสำเร็จแล้วก็สามารถกินหัวใจของเขาได้กูมิโฮก็จะกลายเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แต่ว่าผู้ชายคนที่100นั้นกลับกลายเป็นรักแรกของกูมิโฮเธอตกหลุมรักชายคนนี้เข้าอย่างจังและได้มอบหัวใจอันบริสุทธิ์ของตนเองให้แก่ชายคนนั้นทำให้นางไม่สามารถตัดใจทำร้ายชายผู้เป็นที่รักได้สุดท้ายกูมิโฮก็เลือกที่จะรักมากกว่าการเป็นมนุษย์เธอจึงยอมทิ้งความพยายามตั้งแต่ต้นเพื่อรักในครั้งนี้แม้ว่าสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้จะไม่สมหวังดังใจก็ตามก็จบไปแล้วนะคะกับตำนานปีศาจจิ้งจอก9หางของทั้ง4ประเทศเลยจากเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นจะเห็นได้ว่าจิ้งจอก9หางเนี่ยคือตัวแทนของความแข็งแกร่งความอมตะทรงพลังความเสน่หาความฉลาดไหวพริบการใช้เล่ห์กลอุบายที่มาในคราบของหญิงสาวผู้เลอโฉมเรื่องเล่าเหล่านั้นเนี่ยของแต่ละพื้นที่ก็ถูกจับมาดัดแปลงแต่งเติมแล้วก็ถ่ายทอดมุมมองของจิ้งจอก9หางทั้งทาง
ที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะสำหรับเราแล้วที่ได้ศึกษาของตำนานทั้ง4ตำนานนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเผ่าพันธุ์มันก็คล้ายๆเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มนุษย์มันก็ยังมีทั้งดีและชั่วซึ่งปีศาจจิ้งจอกอาจจะไม่ใช่ปีศาจที่ชั่วร้ายทุกตัวเสมอไปก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณในการเชื่อแล้วก็ในการรับชมของทุกคนเลยแล้วมุมมองของทุกคนล่ะคะคิดว่ายังไงปีศาจจิ้งจอก9 หางเนี่ยเลวร้ายทุกตัวเลยหรือเปล่าอยากให้เราเล่าเรื่องไหนหรืออยากให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรตำนานของประเทศไหนก็ได้แนะนำกันมาได้เลยค่ะถ้าทุกคนชอบอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเรียบร้อยเจอกันอีกที EP หน้าดีกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายหนูรู้สึกว่าหนูรีบมากเลย แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าพูดแบบไอ้นี่ไปหมดเลยอะมั่ว